ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาตัวแปรความชื้นสัมพัทธ์นะคะโดยอย่างแรกนะคะเราก็นำเข้า library ก่อนนะคะก็มี numpy xarray และ property นะคะก็เปิดข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาก็เหมือนเดิมนะคะจาก Data File ค่ะก็ปริ้นข้อมูลออกมานะคะก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้ค่ะต่อไปแล้วครับก็เก็บค่าตัวแปรที่เราต้องการนำไปใช้นะคะเก็บค่าตัวแปร latitude longitude time แล้วก็ความชื้นสัมพัทธ์แล้วก็ RS ออกมานะคะก็จะมาเป็นดังนี้ค่ะเข้ามาต่อไปเราก็จะมาพอร์ตกราฟอย่างง่ายเข้าไปที่อย่างง่ายนะคะกับช่วงข้อมูลช่วงเวลาแรกนะคะก็เป็นช่วงเวลา2013 เดือน 11 วันที่ 1 ที่เกิดพายุไต้ฝุ่นไหเยียนนะคะก็จะออกมาเป็นดังนี้นะคะ100ก็เป็นอุณหภูมิที่สูงนะคะส่วนต่อไปนะคะเราก็จะพอร์ตข้อมูลความชื้นสัมพัทธ์ที่เราสนใจนะคะด้วยการเลือกช่วงเวลาค่ะเรานะคะก็จะเลือกความชื้นสัมพัทธ์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คือช่วงเวลาที่เกิดพายุไต้ฝุ่นไหเยียนนะคะกำหนดเวลาวันที่เดือนปีอะไรประมาณนี้นะคะข้าวมาต่อไปแล้วก็พอเป็นที่ความชื้นของเดือนที่เราสนใจนะคะระดับความกดอากาศ850 พาสคาลนะคะพอออกมานะคะใส่โค้ดตามนี้นะคะเพิ่มแนวชายฝั่งไปนะคะแล้วก็เพิ่มขอบเขตประเทศจากคาโตพายนะคะแล้วก็เซตค่าชื่อกีแสดงกีเส้นโค้งนะคะพอโคลบาร์นะคะหรือว่าสีแล้วก็คำนวณมิติข้อมูลออกมานะคะใส่เปอร์เซ็นต์นะคะก็จะเป็นออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ไตเติลของเราก็จะเป็นความชื้นสัมพัทธ์ในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็850 พาสคาลแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะไซส์ก็อันนี้ก็จะเป็นไซส์แผนที่ที่เราจะพอร์ตออกมานะคะให้เป็นขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะแผนที่ของเราก็จะออกมาดังนี้นะคะก็จะเป็นตัวแปรความชื้นสัมพัทธ์ในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่850 พาสคาลเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะสีก็จะเห็นได้ว่าสีแดงก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะส่วนประเทศฟิลิปปินส์ของเราก็จะเป็นสีแดงเลยนะคะเป็นอุณหภูมิที่สูงก็คือเปอร์เซ็นต์ทำให้เกิดฝนได้สูงนะคะแล้วก็ประเทศที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินก็จะเป็นช่วงทำให้เกิดฝนต่ำอะไรประมาณนี้นะคะก็จะออกมาดังนี้นะคะลองทำดูนะคะแบบว่าสต็อปคลิปแล้วก็สามารถพิมพ์โค้ดได้นะคะอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยค่ะประเทศไทยของเราก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทำให้เกิดฝนได้เยอะอยู่นะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะ